แม่มีเซ็กส์ครั้งแรกเมื่อไหร่ยังไงเขาช่วยหนูตกน้ำนะถ้าเขาอยากได้อะไรก็ให้เขาเลยนะลูกฉันไม่ได้มีครั้งแรกนะแม่ไม่ได้มีแต่ตอนชามีน่ะแม่เดินเข้าไปเจอถุงยางอนามัยเจอถุงยางอนามัยHello and welcome to I Can Teach Show เอาเลยดีกว่าขอต้อนรับนะคะ คุณแม่ของดิฉันค่ะ นี่นะคะคือแม่หมีค่ะแม่แนะนำตัวแบบเต็มๆเลยแม่ก็แม่หมีค่ะรัศมีค่ะ Ready to come from, ready to go, ready to come from Kathmandu. You hoes be tripping, like I won't dare chew your shit. Walk you out the door, beat your ass. เย้ ผู้หญิงคนนี้นะคะคือคนที่คลอดดิฉันออกมาจากช่องคลอดของเขาเองผู้เบ่งออกมา เป็นยังไงรู้สึกไงบ้างแม่ตอนแม่เบ่งออกมาครั้งแรกติชาเป็นลูกคนแรกเนาะก็คือแบบมันก็จะแบบก็คือตื่นเต้นอ่ะตอนนั้นแม่ไปเขาศกเนาะแล้วก็ทีนี้แต่ว่านัดหมอคลอดที่ภูเก็ตพอน้ำเริ่มออกใช่ไหมก็น้ำอะไรน้ำออกคือเริ่มเจ็บท้องอ่ะแบบเหมือนมันหน่วงๆเขาก็เลยพากลับไปที่นครพอไปที่นครหลังจากราวๆ2 ทุ่มอ่ะมันเริ่มเจ็บท้องมันก็เจ็บแป๊บก็ไปเที่ยวไปเดินเขาNational Park ที่สุราษฎร์ธานีใช่ไหมแต่ที่ระหว่างสุราษฎร์ธานีกับภูเก็ตก็ไกลพ่อหนูก็เลยบอกไปคลอดบ้านฉันดีกว่าแม่ฉันจะได้ดูแลเธอทีนี้ก็กินข้าวอะไรแล้วทีนี้หลังจากนั้นทุกคนก็ไปนอนกันหมดแล้วทุกคนไปนอนโอเคก็เหลือแม่คนเดียวยังไม่เดินช่วง6 โมงเช้าก็เลยเริ่มเจ็บท้องหนักก็นี่ก็เลยโอ้ไม่ไหวแล้วเช้าแล้วเขาคงตื่นได้แล้วก็เลยไปปลุกพ่อหนูน้ำเดินอ่ะนี่เขาก็พากันมันไหลยังไงขอถามได้ไหมมันไหลมันฉี่เหรอมันจะซึมเหมือนฉี่มันไม่ได้ออกมาแบบแตกพรวดไงมันค่อยๆเหมือนมันแตกแล้วมันก็ซึมไหลชิดไหลออกมาพอไปถึงโรงพยาบาลเนี่ยเขาก็ถึงที่ลงมาแล้วเขาก็วิ่งไปเอารถเข็นอะรถที่คนแก่ๆ no shit อยู่แล้วเขาเอารถเข็นแม่ก็นั่งรถเข็นเขาก็เข็นไปเข้าห้องคลอดอะไรก็พยาบาลก็พอเขาก็ตัดไอ้ปากช่องคลอดเพื่อให้ตัดเพื่อให้มันออกมาน่ะแล้วเจ็บไหมเอาจริงก็เจ็บที่เบ่งก็กว่าจะออกมาแบบอู้แล้วมาติดช่วงไหล่อ่ะตัวช่วงนั้นคือเจ็บแบบเจ็บแบบแม่ก็เขาก็อีกนิดนึงเขาก็ไม่เบ่งกันนับ1 ถึง 10หายใจลึกๆมาออกมาสักทีกว่าจะออกมาแบบอู้คือเจ็บแบบเจ็บแบบลุกออกมาก็แบบแม่ก็เห็นที่ชาแบบแม่ก็โอ้มองแบบตัวแบบเล็กๆอ่ะแล้วทีนี้แม่ก็ไปเห็นตรงไอ้จิมิของติชาน่ะอะไรแม่มันแบบมันเหมือนเป็นไอ้ขาวๆนะอ๋อลูกฉันคงจะเป็นลูกฉันมีอสุจิแล้วต้องปีมาตั้งแต่อันนี้ตัดออกแล้วตลกวะแล้วจะถามหน่อยว่าแม่มีเซ็กส์ครั้งแรกเมื่อไหร่ยังไงตอนนั้นแม่ไปฝึกงานแม่เรียนเอาเรียงเรื่องยาวนานต้องแบบก็คือไปเรียนหนังสือแล้วที่ครูเขาก็ส่งไปฝึกงานที่ภูเก็ตแม่ว่าว้ายโลกของฉันเปิดแล้วได้แล้วเว้ยพอทีนี้เสร็จก็มีผู้ชายมาจีบหลายคนใช่ไหมแต่ว่าพ่อหนูอ่ะเขาก็เธอเขาก็มีเทคนิคของเขาเราชวนเธอเคยไปตรงนี้ยังฉันพาเธอไปเที่ยวแหลมพรหมเทพอะไรแม่ก็ว่าแหลมพรหมเทพก็หนึ่งในที่ฉันอยากไปมาก็พาไปตกแหลมลงไปใต้สุดแล้วเขาก็กระโดดลงไปเอาขึ้นมาที่แม่ไปตกน้ำไปจมน้ำจุดปลายแหลมเลยนะทีนี้แกก็กระโดดลงไปก็เลยถือว่าเป็นบุญคุณแม่ก็โทรบอกตามีคนช่วยหนูอ่ะเขาช่วยหนูตกน้ำนะถ้าเขาอยากได้อะไรก็ให้เขาเลยนะลูกคือตาจะยกควายให้เขาแม่ว่าถ้าเขาอยากได้วัวได้ควายเขาจะได้อะไรให้เขาเลยนะลูกไม่ต้องเอาควายหรอกเอาฉันนี่แหละก็เลยเป็นการเสียสาวครั้งแรกแล้วเป็นยังไงครั้งแรกของแม่ไม่ต้องดีเทลแล้วเดี๋ยวฉันจะอ้วกมันก็นอนแต่ว่าเขาก็แม่นอนบนเตียงก็นอนเขาแล้วโอ้ยอีกแล้วสุดแต่ว่าแล้วทีนี้แม่รู้สึกอะไรว่ามาจับฉันมาจับแขนฉันลามมาเรื่อยๆเลยก็คือปล่อยให้เขาจับไปเรื่อยๆจนมีอะไรกันอ่ะแต่ว่าพ่อก็อนุญาตแล้วก็ไม่ใช่พ่อไม่อนุญาตพ่อจะให้ควายพ่อไม่จะให้ตัวลูกสาวแต่โอเค up to your
mom up to you แม่รู้ว่าฉันมีเซ็กส์ตอนไหนหรือเริ่มทำอะไร engagement เกี่ยวกับ sex activity ยังไงบ้าง ตอนเด็กๆอ่ะตอนชาไม่รู้ เอาเด็กอีกแล้วเหรอ ชา เริ่มแต่เด็กอีกแล้ว เพราะชามีเซ็กกับตัวเองไงนางก็จะยุบอยู่ตรงไหนก็มีอะไร ก็ไปดึบไปอายคนนึงนะเราก็อายคนลูกกูจะแล้วเธอก็ต้องคอย จริงเหร ม อ อง ที่ฉันดูบ่อยเหรอ ดึบบ่อยนะก็คือเหมือนกับเราก็รู้ว่าลูกเราชอบอะไรเป็นพิเศษนะแต่แม่ไม่รู้ก็คงแปลกอะเนาะก็คือเห็นอาการคือดูความเป็นไปเป็นมาของลูกอยู่ แล้วไม่พอแบบ แล้วพอนางตอนเด็กๆนางเห็นผู้ชายตาแวววาวแบบทำยิ้ม แม่พูดไปอะไรแวววาวอะไรกันจะอยากเล่นกับเขาไม่ให้เด็กเขาอยากเล่นกัน คือเด็กปกติเขาเล่นปกติแต่ติชาแบบว่าทำยิ้มเขินทำยิ้มน้อยใช่ไหมแล้วว่าโอ๊ยอย่าลูกอย่าร้องไอ้อย่าอย่างเดียว โอเคแล้วไม่ถือว่าตอนเราโตอ่ะแม่มารู้ว่าฉันมีเซ็กส์ตั้งแต่เมื่อไหร่อ่ะจริง ตอนชาไปเดทครั้งแรกอะ แฟนคนแรกเพราะฉันไม่ได้มีครั้งแรกนะแม่ไม่ได้มีแต่ตอนชามีน่ะแม่เดินเข้าไปเจอถุงยางอนามัยไงเจอถุงยางอนามัยไงไม่ได้มีแต่ตอนชามีน่ะแม่เดินเข้าไปเจอถุงยางอนามัยฟ้าลูกฉันคลอดมาทั้งคนลูกฉันโอ้โหมีชีวิตอีกแบบหนึ่งแล้วเขาไปมีผู้ชายคือตอนนั้นเริ่มรู้สึกกลัวเหมือนกับกลัวลูกจะไม่เรียนหนังสือหรือเปล่าไปติดเซ็กหรือเปล่าไปติดผู้ชายคือมันเป็นคำถาม108คือว่าโอ้ลูกฉันโตขนาดนี้แล้วเหรออะไรเลยก็แม่ก็ไปเล่าให้น้องแจนฟังแม่ก็ซึ่งแย่มากเลยฉันขอเล่าในเวอร์ชันของทิชานะไปบ้านแฟนมาใช่ไหมแล้วก็กลับมาบ้านตอนแบบกลางวันนี่แหละกลับมาน้องแจนมันก็เดินมาในครัวมันก็บอกว่าทิชารู้ไหมเราเจอถุงยางแล้วตอนนั้นฉันแบบโอ้ my god ตัวคือแบบร้อนเป็นรู้สึกแบบอีเจนมึงตีไปคาบมาหมามันไปคาบจากถังขยะคือถุงยางอ่ะพอมีเซ็กส์อันนี้ขออธิบายนะมันกราฟิกนิดนึงถุงยางพอมีเซ็กส์เสร็จใช่ไหมมันก็จะมีน้ำอสุจิในนั้นแล้วเราก็มัดแล้วก็คลุมด้วยทิชชู่ไปทิ้งในถังขยะคือแบบคิดว่ามันดีแล้วคิดว่าแอบดีแล้วหมามันก็คงได้กลิ่นอะไรเงี้ยมันไปคาบมาไปวางในห้องแม่แล้วคือฉันรู้สึกว่า what the fuck มันเป็นแบบ worst scenario คือเป็นแบบโมเมนต์ที่แย่ที่สุดที่สามารถเกิดขึ้นอ่ะแล้วฉันก็เป็นคนเดินมาหาแม่มั้งแล้วมาคุยว่าแม่ที่ฉันมีเซ็กส์แล้วแม่บอกว่ารู้ตั้งแต่ตอนนั้นอ่ะตั้งแต่สักพักที่แม่สงสัยเพราะว่าแฟนคนแรกของฉันมาถึงห้องแล้วเขาต้องรีบไป catch bus ไงแม่เล่าดิแล้วก็ตัวโอ้ไปอยู่ในห้องกันไปตัวมันเหงื่อชกเสื้อเปียกอะไรอย่างนี้เสื้อก็เปียกอะไรแม่เจอแฟนเดินลงมาแล้วมันแบบว่าเปียกกันเลยหน้าก็แบบแดงเหมือนไปออกกำลังกายกันมาสุดฤทธิ์สุดเดชเลยแม่ก็แล้วแม่ก็ถามตอนนั้นแล้วจำได้ก่อนหน้าที่แม่รู้เรื่องเซ็กส์นะแม่ถามว่าเนี่ยทำไมเขาเหงื่อแตกจังเลยอะไรเงี้ยทำไมเขาแบบทำอะไรอย่างเงี้ยแล้วฉันบอกว่าคือตอนนั้นคิดในหัวแบบออกกำลังกายด้วยกันอย่างเงี้ยแล้วรู้อยู่แล้วว่าแม่อาจจะคิดว่าไม่จริงหรอกมั้งแต่ตอนนั้นมันยังไม่ได้คอนฟรอนต์กันว่ามีหรือไม่มีไงแล้วหลังจากนั้นฉันรู้สึกว่ามันเป็นเหมือนกับว่าโอเคพอแม่รู้แล้วเราก็คุยกันแบบเปิดเผยแล้วก็จนถึงสนิทกันถึงขั้นที่ครั้งแรกเอาจริงๆนะที่ชาเป็นอะไรวะ yeast infection เชื้อราในช่องคลอดบอกแม่บอกว่าคันจิ๋มคันกีเหลือเกินแม่ก็เลยพาไปอุ้งดูสมุทรทองเน้งก็คือเป็นที่ที่เขาแบบว่าช่วยแบบเด็กวัยรุ่นอะไรอย่างเงี้ยมาตรวจได้มีหมออย่างเงี้ยก็ไปตรวจเขาบอกถ้ามี yeast infection นะอะไรอย่างเงี้ยเขาอธิบายให้ฟังคือแม่เนี่ยไม่ได้มีความรู้เรื่องเซ็กส์เยอะเอาจริงๆแต่ว่าแม่เป็นเหมือนกับ best friend และเป็นคนที่ฉันรู้สึกสบายใจที่จะบอกด้วยทุกวันนี้ขอบคุณมากๆเลยที่แบบว่าช่วยกีเธอช่วยกีเธอมันน่ารักอ่ะแล้วก็ที่ไม่ได้น่ารักที่ไปช่วยกีกันนะแต่หมายถึงว่าที่แบบมีโมเมนต์แม่ลูกที่แบบว่าจะปรึกษาแม่ได้จะขอความเห็นแม่ได้ใช่แบบมีแม่เป็นกำลังใจอะไรเงี้ยแล้วก็แม่ไม่ได้มาซ้ำเติมอ่ะคิดดูจริงๆนะตอนนั้นอายก็อายแบบมันก็เป็นอะไรที่ไม่มีใครอยากเป็นอ่ะถ้าเกิดแม่แบบว่าเนี่ยไปทำอะไรตัวไม่ดีอย่างเงี้ยทำให้เรารู้สึกแย่เราก็จะแบบไม่อยากบอกแม่แต่ตอนนั้นแบบว่าอ้าวก็ดูแลตัวเองก็แล้วกันอะไรเงี้ยแม่แบบเป็นเหมือนกับคอยซัพพอร์ตอะเพราะตอนนั้นจริงๆนะที่ชาเป็นพูดเลยนะที่เป็นเชื้อราเนี่ยไม่ได้เพราะมีเซ็กส์นะเป็นเพราะว่าใช้สบู่ล้างมือล้างจิ๋มแล้วคุณหมอก็บอกอย่างนั้นเพราะว่าเขาบอกว่าในช่องคลอดเราอ่ะมันเหมือนกับมี pH ที่แบบว่าพอไปล้างกับแบบสบู่ปกติที่แบบ pH เปลี่ยนอย่างเงี้ยก็ทำให้แบบเป็นเชื้อราได้ในกรณีนั้นนะเราก็ล้างจิ๋มมันเลยแม่ก็เลยเป็นล้างจิ๋มจนเป็นเชื้อราเอาจริง
ก็ตอนนั้นแหละที่รู้ ช่องคลอดของผู้หญิงมีเชื้อแบคทีเรียดีที่ช่วยรักษาสมดุลความเป็นกรดด่าง และป้องกันไม่ให้เกิดการติดเชื้อ การทำความสะอาดช่องคลอดแบบผิดวิธี เช่น ล้างด้วยสบู่ สอดใส่ผลิตภัณฑ์ที่ไม่เหมาะกับช่องคลอดเข้าไป อาจจะทำให้แบคทีเรียที่ดีในช่องคลอดตายหมด และอาจจะทำให้เกิดการอักเสบติดเชื้อจากภายนอกได้ง่ายขึ้นด้วยนะคะ ตอนนี้เนี่ยแม่เริ่มกลับมา active sexually active แล้วใช่ไหมจากแต่ก่อนที่แห้งเหมือนซาฮารามานาน อะไรของแม่เนี่ย active อ๋อเมื่อกี้มาจากคำว่า active ทุกคนเล่าให้ฟังหน่อยว่ายังไงอะไรบ้างก็มีคนคุย แล้วการที่จะกลับมามีเซ็กส์อีกรอบหรือมามีเพศสัมพันธ์หรือมีความสัมพันธ์อีกรอบมันเป็นความรู้สึกยังไงแม่คือเรารู้จักกันมาได้สักคือนานแต่ว่าเป็นเพื่อนกันอะแล้วที่มันคุยมันเหมือนกับมันถูกคอกันมันล็อกกันมันก็เลยเหมือนกับว่าคุยกันมันก็สมูทอะมันก็ไปด้วยกันได้อะไรเงี้ยมันก็เลยไปด้วยกันง่ายแล้วก็มันก็เริ่มเรื่อยๆก็เริ่มอะไรกันอย่างเงี้ยมันก็ไปด้วยดีประมาณเนี้ยมีสารส่งมาจากประเทศสวีเดนจากน้องแจนค่ะบอกว่าเจอแม่มีเซ็กในโซฟาถูกต้องอะไรยังไงแล้วน้องแจนก็บอกว่าแม่น้องแจนว่าจะเปิดซิงโซฟาหน่อยแล้วติช่ากับแจนแม่โทรคอลปรึกษากันเลยนะคือแบบแม่ไม่ได้มีเซ็กมานานแล้วตอนนี้แบบมามีเซ็กอีกรอบอ่ะก็เลยมีความเป็นห่วงแม่เพราะน้องแจนมาบอกแม่ว่าแม่ต้องทำอย่างนี้แม่ก็ไปปรึกษาเฮ้ยน้องแจนแม่จะเริ่มยังไงวะน้องแจนก็ทำท่าดูสอนตัวนั้นแล้วแม่ก็เดียวนะแม่แจนสอนท่าแม่เลยเหรอเขาก็ทำท่าโพสเซ็กซี่ตรงนั้นตัวนี้ให้เริ่มเบาๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วแม่ก็ไปดูเทปที่ติช่าอยู่กับพี่เขาที่เอาฟันแฟกอะไรตัวอย่างที่ของที่เขาออกกับพี่แต่ว่าแม่ดูรายการนี้แม่ดูรายการนี้มาตลอดแล้วก็ไปเรียนรู้กับการมีเซ็กอีกรอบใช่ก็คือดูลูกอ่ะแล้วมีเทปหนึ่งที่ดูเยอะมากที่พี่ปันเปล่าที่เขามาที่เขาสาธิตเรื่องกล้วยฝรั่งส้มอะไรเงี้ยน่ะพี่ปันนั่นแหละแม่ก็ดูเขาดูเป็น10รอบอย่าบอกนะว่าแม่ดูวิธีการแล้วแม่เอาไปใช้ดูแต่ว่ายังทำไม่ยังทำไม่ใช้เทคนิคบ้างสักอย่างหรือเปล่าใช่แต่ว่ายังทำไม่เก่งฉันต้องไปดูรายการก็ไปหาไล่ดูอะไรเงี้ยประมาณนั้นคือรายการนี้มีประโยชน์สำหรับแม่มากเอาจริงๆนี่อันนี้ประโยชน์ไม่พอยังมีอีกประโยชน์หนึ่งขอแนะนำคือแม่เข้าใจไหมว่าผู้หญิงเราอะในชีวิตนะคือตอนนี้แม่กลับมาแอคทีฟอีกรอบฉันจะ congratulations กีคุณได้กลับมาแฮปปี้สดชื่นอีกรอบฉันแฮปปี้กับคุณแต่ว่าขออันนี้บอกก่อนเป็นการบอกแม่แล้วก็บอกทุกคนด้วยว่าผู้หญิงเราเนี่ยพอเรากลับไปมีเซ็กส์หรือการมีเซ็กส์หรือการดูแลตัวเองเนี่ยมันเกิดขึ้นได้ว่าเราเนี่ยสามารถมี BV มันคือ bacterial vaginosis ก็คือมันเป็นแบบว่าอักเสบในช่องคลอดซึ่งมันเกิดขึ้นได้กับผู้หญิงไม่ว่าเราจะอาจจะแบบทำ activity ต่างๆนะส่วนมากมันจะมาจากเซ็กส์แต่ไม่จำเป็นไม่เสมอไปแปลว่าอาจจะเป็นแบบว่าแบบใช้สบู่อาบน้ำความกรดด่างที่มันไม่บาลานซ์ซึ่งอาจจะเกิดขึ้นจากการตกขาวที่เป็นสีแปลกๆเช่นแบบสีขาวไปเลยหรือว่าสีเทาๆอย่างเงี้ยมันแล้วก็กลิ่นคืออาจจะมีกลิ่นแบบที่ไม่พึงประสงค์หรือเอาพูดง่ายๆกลิ่นมันเหม็นหรือมันคาวมากๆเนี่ยเราก็ต้องเช็คดูตัวเองนะตกขาวของผู้หญิงสามารถเกิดขึ้นได้ปกติตามธรรมชาติแต่ถ้าเกิดมีสีเหลืองเข้มเขียวกลิ่นเหม็นเป็นก้อนๆคล้ายหัวกะทิมีอาการคันหรืออักเสบในช่องคลอดอาจจะเกิดจากการติดเชื้อต่างๆเช่นเชื้อราพยาธิแบคทีเรียซึ่งแต่ละชนิดจะแสดงอาการออกมาที่แตกต่างกันไปไม่ว่าอย่างไรถ้ารู้สึกผิดปกติควรไปปรึกษาแพทย์เพื่อทำการรักษาให้ถูกวิธีนะคะโอเคช่วงนี้นะเราอยากจะเข้าไปในเชิงดีฟนิดนึงอยากคุยที่มันลึกซึ้งนะแม่นะแม่เคยมีประสบการณ์เคยโดนคุกคามทางเพศหรืออะไรไหมตั้งแต่แบบทั้งชีวิตเลยอ่ะเคยจริงเหรอเล่าได้ไหมได้ก็คือเหมือนกับมีแฟนพอเราจะเลิกกันอ่ะคือฝ่ายชายไม่ยอมเหมือนเราโดนข่มขืนอ่ะมันบอกไม่ถูกมันเหมือนมันจะมันทรมานอ่ะคือโดนคือเมื่อเราไม่พร้อมที่จะมีให้ใครมาจับร่างกายเราอ่ะถึงว่าเราเคยมีกันแล้วเคยรักกันแล้วหรือเคยอย่างเงี้ยในวันที่เขามาข่มขืนเรามันไม่โอเคมันไม่โอเคเพราะเหมือนเราแล้วเขารู้ใช่ไหมคือเราบอกเคลียร์แล้วว่าเราไม่อยากมีเขารู้ใช่ไหมเขารู้แต่ว่าคือเขาก็ยังก็ยังทำเพื่อให้เขาเสร็จภารกิจของเขาอะแล้วเขาแบบทำแล้วเขารู้สึกแย่ไหมมีความ guilty ไหมคือตอนแรกๆเขาคงรู้สึกพอโดนขัดขืนอาจจะเป็นความชอบของเขาหรือเปล่า
พอเห็นหน้าเขามันอะไรมันนึกไง มันจะอ้วกอะมันเหมือนกับมัน ขยะ เป็นอารมณ์นั้นเหมือนกับอู้อย่าเหมือนใครมาโดนคือถ้าเราไม่อยากนะใครมาโดนเราไม่อยากให้โดน ไม่อยากให้มาแตะต้องตัวเราประมาณนั้นคือมันจะรู้สึกแบบอาการนั้นจะอ้วกจะแบบคือแบบเจ็บหัวขึ้นมาแบบเหมือนกับเครียดอะขึ้นมาประมาณนั้นอะ แล้วเราอยากถามหน่อยว่ามันเข้าใจว่ามันยากขอโทษทีที่ถามทำไมเมื่อเราโดนข่มขืนครั้งแรกแล้วมันไม่หยุดแค่ตรงนั้นแม่มันเป็นครอบครัวคือมันยังมีอะไรที่พึ่งพากันอยู่คือจะย้ายออกไปตรงนี้ไปอยู่อีกตรงหนึ่งอะคือความไม่พร้อมมันก็มีส่วนด้วยอะยังเคลียร์ไม่จบอะง่ายๆแต่มันก็แล้วตอนแรกมันเป็นไงมันมีคันแบบเราไฟคือแม้ว่าไม่อะไรเงี้ยอย่างงี้ไหมหรือแบบไม่ก็แค่ถีบก็ถีบแบบคือแบบคือขัดขืนแบบคือแบบผลักออกไปน่ะแต่คือสุดท้ายก็คือเราก็สู้กำลังเขาไม่ได้แล้วก็เอาพอมันจบจริงๆมันเมื่อไหร่ทำไมมันถึงเป็นแบบ the final แบบ end เลยทำไมมันถึงจบได้ไงก็หนีก็คือหนีไปที่อื่นก็ไปหลบซ่อนอะไรก็คือไปเรื่อยๆหนีตรงนู้นตรงนั้นตรงนี้อะไรเงี้ยก็ถึงได้หนีออกต่างประเทศนั่นแหละแต่มันตอนนี้มันก็คือเหมือนพูดไปมันก็ไม่เป็นอะไรแต่ว่าถึงณตอนนั้นเอาจริงๆเราผ่านเรื่องนี้มาเยอะแล้วคือเราเหมือนกับว่าคุยได้ reflect มันผ่านมาหลาย10 ปีแล้วแต่หมายถึงว่าแค่นี้มาเล่าให้เป็นแบบว่าอะไรเป็นตัวอย่างเป็นบอกแค่บอกว่ายูไม่ได้คนเดียวถ้าเกิดยูเจออะไรอย่างนี้ยูอาจจะไม่ได้คนเจอโดยตรงเช่นอาจจะเจอพ่อกับแม่ของตัวเองเจอป้ากับอาเจอเพื่อนของเราหรืออาจจะเป็น worst case เป็นกับตัวเองแล้วอยู่ในจุดที่แบบจะไปยังไงต่อวะแม่จะมีเมสเสจยังไงต่อแบบถ้าเกิดเป็นผู้หญิงที่อยู่ในจุดแม่ในวันนั้นนะเราก็ต้องปรึกษากับคนที่ในครอบครัวของเราอ่ะเหมือนญาติพี่น้องที่ช่วยเหลือเพื่อนเราอ่ะดีที่แม่มีเพื่อนเยอะใช่ไหมเขาก็คอยช่วยเหลือคอยแนะนำไปนู่นไปนี่ว่ามาอยู่ตรงนี้แล้วคุณจะดำเนินเรื่องยังไงคือมาช่วยเราถ้าเราตัวคนเดียวเราออกไปไม่ได้อ่ะตอนนั้นเราคือแรกๆเราปิดใช่ไหมเรากลัวแบบพ่อแม่เดือดร้อนญาติเพื่อนเราไม่อยากรบกวนคนอื่นเราก็พยายามแบบทำให้แบบให้คนอื่นเดือดร้อนน้อยที่สุดเนี่ยแต่พอตอนหลังมันทนไม่ไหวอ่ะมันจะมีจุดหนึ่งที่มันอิ่มตัวแล้วมันระเบิดมันต้องเราต้องมีความแบบแข็งแกร่งพอเหมือนกับเราว่าต้องออกไปจากจุดนี้ให้ได้น่ะแล้วมันก็จะออกไปได้แต่ถ้าคุณยังยอมรับสภาพเดิมพอตอนหลังนะคุณก็จะป่วยเองหรือเป็นอะไรเองที่แบบอยู่จุดนั้นอ่ะไม่ย้ายไปไหนทีนี้มันก็จะกลายเป็นแบบว่าคือเหมือนตายทั้งเป็นอ่ะแต่ฉันรู้นะคือทุกคนมันไม่อยู่ในสถานการณ์เดียวกันไงไม่ได้อาจจะมีบางคนที่แบบว่าอาจจะอยู่ยากกว่าเราอีกอาจจะเจอยากคือเราเข้าใจแล้วเราไม่ได้บอกว่ามันต้องแก้อย่างนี้ทุกครั้งแต่ก็จะบอกว่าฉันเชื่อว่ามันแม้แต่สักคนนึงอ่ะอย่างน้อยๆเป็นคนที่เราคุยด้วยได้อาจจะเริ่มจากการคุยปรึกษาใครก่อนอาจจะไม่ได้แบบทันทีทันใดอาจจะไม่ได้เฉียบพลันณตอนนั้นอย่างเงี้ยมันก็แล้วแต่ว่ายูเจออะไรของยูสถานการณ์ยูรอบข้างเป็นยังไงบ้างอย่าแต่เอาจริงๆนะอันนี้ในฐานะลูกนะแม่ฉันบอกเลยว่าดิฉันดีใจที่แม่ออกมาจากจุดนั้นน่ะเพราะไม่งั้นจะเกิดอะไรขึ้นแม่รู้ไหมดิฉันต้องมาเป็น witness สิ่งที่เกิดขึ้นกับแม่ซึ่งมันจะเป็นอะไรที่ไม่ดีกับตัวลูกเช่นหนึ่งถ้าเกิดตัวลูกมาเห็นอย่างเงี้ยมันจะรู้สึกเหมือนกับความทรมานของแม่หรือความเจ็บปวดของแม่มันจะถูกส่งต่อมาให้ลูกแล้วก็ความเกลียดชังของช่างที่มันจะเกิดขึ้นกับอีกฝ่ายหนึ่งเลยอีกคนหนึ่งมันก็จะเยอะมากเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่แม่ออกมาจากจุดนั้นเนี่ยมันไม่ใช่แค่ช่วยตัวเองนะแต่มันช่วยลูกที่จะเกิดมาดูสิ่งต่างๆที่มันเกิดขึ้นอ่ะเพราะว่าคนเราพอเราเกิดมาเนี่ยสมมติว่าถ้าเกิดในครอบครัวที่พ่อแม่ตบตีกันอ่ะมันก็จะกลายเป็นลูกก็จะเรียนรู้สิ่งพวกนี้ว่ามันธรรมดาหรือเปล่าวะหรือว่าเขาตบตีกันวันนึงฉันเป็นลูกผู้หญิงฉันเห็นพ่อฉันตีแม่ฉันโตมาผัวฉันตีฉันมันเกิดขึ้นมันธรรมดาเพราะว่าแม่ฉันก็เจอมายายฉันก็เจอมามันจะต่อทอดมาว่านี่คือการแบบ learn behavior คือการเรียนรู้พฤติกรรมมาเพราะฉะนั้นตอนนี้แม่รู้ไหมว่าต่อให้ดิฉันเป็นคนที่โอเป็นเรื่องเซ็กซ์ซึ่งแม่รู้อยู่แล้วอะแต่ฉันไม่เคยถูกหลอกฟันแม้แต่ครั้งเดียวไม่เคยรู้สึกอะไรอย่างนั้นเลยแต่วันนี้ฉันมีเรื่องจะมาบอกแม่แม่จำได้ไหมว่าตอนที่ครอบครัวเราแตกแยกกันอะแล้วแม่เราดิฉันไปฝากใช่ไหมแล้วฉันไปอยู่บ้านหลังนึงอันนี้ใช่พูดนะแต่เป็นบ้านหลังนึงใช่ไหมที่แม่ไปฝากตอนนั้นน่ะมันมีเด็กผู้ชาย3 คนน่ะเขาแบบ sexual harass ดิฉันโอ้ยมันไม่เป็นไรแล้วตอนนี้ไม่เป็นไรแล้วไม่จริงๆคือตัวฉันเองอะที่ฉันรู้สึกไม่เป็นไรแล้วแต่ว่าที่ฉันไม่บอกแม่นะเพราะว่าฉันกลัวแม่เสียใจโอ้
ไม่คือแค่จะเล่าให้ฟังเพราะว่า sorry โอเคแม่ไม่คือมันไม่ได้แย่อะไรเขาเล่าให้ฟังว่าคือที่ไม่โดนข่มขืนนะoh my gosh เอาเดี๋ยวเห็นคือตัวฉันเนี่ยคือฉันไม่ได้โดนข่มขืนแต่มันเหมือนกับว่าเด็กมันอยู่ด้วยกันนะแม่เด็กผู้หญิงเด็กผู้ชายอะไรเงี้ยแล้วเขาโตกว่าแล้วเขาก็มาจับเรามาทำอะไรกับเราอย่างเงี้ยซึ่งมันเกิดขึ้นไม่ได้ครั้งเดียวมันเกิดขึ้นเรื่อยๆแล้วตอนนั้นเอาจริงๆนะตอนนั้นฉันไม่ได้รู้สึกแย่ด้วยซ้ำเพราะฉันไม่รู้มันคืออะไรฉันไม่โดนแบบว่าสอดใส่แล้วแบบโอ้เจ็บหรือว่าอะไรเงี้ยมันไม่ใช่เลยแต่ว่าพอมันโตขึ้นมันเพิ่งมา realize ว่า oh shit ฉันโดน molested ฉันโดน sexual harass อย่างเงี้ยแล้วมันเกิดขึ้นเพราะว่าครอบครัวเราแตกแยกกันเพราะว่าเราต้องเอาไปฝากลูกกับคนอื่นซึ่งมันจำเป็นนะตอนนั้นนะมันไม่ได้อะไรที่ฉันอยากจะมาเบลมแม่หรือมาบอกแม่ว่าเอ้ยแม่ทำผิดอย่างเงี้ยโคตรเข้าใจเลยแล้วที่ฉันไม่ได้บอกแม่คือตอนฉันโตขึ้นฉันว่าฉันมา realize ตอนประมาณแบบ10 กว่าขวบคือมันรู้แล้วแบบโอ้ชิตโอเคคือพอมันเรียนเพศศึกษานี่แหละคือที่มีรายการแบบนี้คือมันต้องรู้ว่าอันนี้คือพฤติกรรมที่เหมาะสมไหมหรือไม่เหมาะสมพอเราโตขึ้นเรารู้แล้วว่าอ๋อไอ้ที่มันเกิดขึ้นวันนั้นน่ะมันไม่โอเคมันโดน sexual harass แล้วฉันก็เลยไม่บอกแม่เพราะว่าฉันกลัวแม่เสียใจจริงตอนนั้นตัวฉันก็แบบว่ามัน happens ถามว่าดีไหมไม่ดีหรอกแย่ไหมรู้สึกอายหลายรู้สึกแบบรู้สึกแบบขยะตัวเองมาสักพักอะแต่พอมันคิดได้มันก็แบบว่าไม่ได้ความผิดเราอะเราไม่รู้เรื่องเราเป็นเด็กอย่างเงี้ยเราก็คือให้อภัยตัวเองหรือที่จริงไม่มีอะไรให้อภัยด้วยซ้ำฉันไม่ได้ทำผิดคือเหมือนกับว่าเรา move on จากตรงนี้ได้เราไม่รู้สึก guilty แล้วแต่ที่ไม่บอกแม่เพราะฉันรู้สึกว่าตอนนั้นอะฉันทำให้แม่เสียใจอะเพราะแม่รู้สึกว่าแม่อาจจะรู้สึกว่าแม่ protection ไม่ได้หรือเปล่าแต่มันเป็นอะไรที่แม่ทำไม่ได้อยู่แล้วเพราะว่าตอนนั้นมันเป็นสถานการณ์แบบนั้นคือนี่มันยากกว่านั้นนะตอนที่ยากสำหรับแม่เลยคุยไม่ได้แล้วอะฉันแค่อยากจะบอกไม่คือจะบอกว่าเรื่องนี้มันเกิดขึ้นแล้วมันเกิดขึ้นกับใครก็ได้บางทีเราไม่ได้บางทีเราคิดว่าเราพยายามจะปกป้อง protect คนของเราแล้วลูกของเราแล้วแต่ว่ามันก็มีอะไรแบบนี้ที่มัน happens ซึ่งมันที่ฉันโอเคแล้ววันนี้ฉันบอกเลยฉันโอเค 100% แต่ฉันแค่ emotional ที่มาเล่าให้แม่ฟังเฉยๆเพราะว่าฉันกลัวแม่เสียใจแล้วบอกว่าแม่ไม่ต้องเสียใจเลยนะมันไม่ใช่ความผิดแม่เลย 100%โอเคแค่เล่าให้ฟังเฉยๆก็เลยอยากจะบอกว่าบางทีเนี่ยเราบางทีเราก็ค่อยคือถ้าเกิดเรามีลูกมีหลานคนที่อายุน้อยๆเนี่ยเราก็ฝากแบบดูเขาหน่อยคุยกับเขาหน่อยเพราะบางอย่างเนี่ยเขาไม่รู้หรอกว่าเกิดอะไรขึ้นกับเขาไม่รู้หรอกมีผู้ใหญ่คนไหนมาจับตัวเขามาทำอะไรเขาเพราะฉะนั้นอยากให้แบบว่าเป็นหูเป็นตาให้หน่อยกันแล้วกันคือแล้วมันมีหลายเรื่องที่สำหรับคนที่เคยเจอมานะเกิดขึ้นมาแล้วก็อยากให้ move on ให้ได้รู้ว่ามันไม่ง่ายบางคนอาจจะต้องเก็บไปทั้งชีวิตรู้สึกแย่ไปทั้งชีวิตแต่อยากให้บอกตัวเองว่าอะไรแบบนี้ที่มันเกิดขึ้นกับยูแล้วยูไม่ได้เป็นคนทำยูไม่ต้องโทษตัวเองเลยนะรู้ไหมอะไรตลกเรื่องนี้เนี่ยเป็นเรื่องปกติที่ไม่ควรปกติมันมีผู้หญิงหลายคนที่ฉันรู้จักที่เคยเจอแบบนี้แม่ไม่สักครั้งหนึ่งในชีวิตอาจจะเป็นแค่แบบการมองการผิวปากการแบบจับกระโปรงอะไรเงี้ยตอนเด็กๆจะมีคนมาจับนมจับตูดจับอะไรอย่างงี้หรือจับจิ๋มจับอวัยวะเพศที่เราไม่ comfortable เขาอาจจะไม่ถึงขั้นที่แบบโอ้พาเราลากเราไปข่มขืนไม่ใช่แต่เชื่อว่าหลายคนเจอ experience แบบนี้แล้วของฉันมันไม่ได้แย่ขนาดนั้นแม่มันไม่ได้แบบมันไม่ได้ rape อะไรอย่างงี้มันแค่แบบจับกันบลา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 อะไรเงี้ยแล้วตอนฉันไม่รู้สึกแย่ด้วยซ้ำฉันแค่มารู้ตอนฉันโตหลังจากนั้นนะไม่มีใคร take advantage ฉันเลยดิฉันรู้คุณค่าของตัวเองดิฉันรู้ว่าอะไรคือไม่อะไรคือใช่เพราะว่าดิฉันรู้เกี่ยวกับ sex education แล้วที่บอกเลยนะอีกสาเหตุหนึ่งที่ทำรายการนี้เพราะว่ามันไม่ใช่แค่จะมาบอกทุกคนว่าเฮ้ยอย่าลืมใช้ถุงยางนะอย่าลืมป้องกันโรคนะไม่คือมันจะมาพูดเรื่องแบบนี้แหละที่บอกว่านี่คือ sex consent นี่คือ behavior ที่ถูกต้องและไม่ถูกต้องให้คนมารู้ว่าว่ะบางทีอาจจะไม่นั่งคิดว่าลูกหลานของฉันอยู่กับใครอะไรยังไงให้เราเป็นหูเป็นตากันมากขึ้นให้เรา take care กันมากขึ้นสำรวจตัวเองเคารพตัวเองOh good แม่ไม่เป็นไรไม่ต้องขอโทษด้วยไงแม่ต้องรู้สึกแม้แต่นิดเลยไม่มีอะไรที่แม่สามารถทำได้
ไม่เป็นไร คือแม่ตอนนั้นมันก็คือแบบว่ามันอยู่ในสถานการณ์ที่แบบลำบากอะเนาะแม่ก็พยายามแบบคือปกป้องแม่ก็คิดว่าแม่พาไปที่แช่ไปอยู่ที่แบบว่าที่แบบคือคิดว่าแบบคือไว้ใจเขาได้เขาดีเขาเหมือนกับมันเป็นสถานที่ที่แม่เชื่อเราเป็นเพื่อนกันเป็นเพื่อนอะไรเงี้ยทีนี้บางทีอะแม่ก็อยากจะบอกว่าถ้าเรามีลูกอะคือคนที่จะดูแลลูกเราได้ก็คือก่อนในครอบครัวเหมือนแม่เราอะไรเงี้ยเหมือนพี่เราอะต้องอยู่ในครอบครัวมันถึงจะเชื่อใจได้เยอะอะถ้าแม่ทำอะไรแม่ขอโทษได้ลูก ไม่เป็นไรเลยไม่อันนั้นมันดีที่สุดแล้วไม่มันดีที่สุดแล้วแม่ณตอนนั้นน่ะมันอยู่ในจุดนั้นจริงๆแม่ไม่พบผู้ใหญ่เขาดีมันเป็นเด็กเองแม่คนพวกนั้นเอาจริงๆนะขอโทษดีมันก็เป็นเด็กโง่ๆคนนึงเหมือนกันนะมันก็ไม่รู้คือตอนนี้จริงๆถ้าเกิดเขาดูเขาอาจจะรู้สึกแบบฉันก็ไม่ได้อยากทำอ่ะคือฉันไม่รู้สึกว่ามันไม่ใช่จากผู้ใหญ่ทำนะมันคือเด็กด้วยกันนะไม่รู้เรื่องนะแม่เพราะฉะนั้นแบบดิไม่เป็นไรฉันเข้าใจ 100%โอเคเข้าใจ 100%คือถ้าเกิดแม่เลือกได้ฉันรู้เลยแม่คงจะเลือกว่าหวังว่าเราคงจะมีครอบครัวที่สมบูรณ์แบบหวังว่าเราจะไม่ต้องไปฝากลูกกับใครหวังว่าเราไม่ต้องไปหนีกระเตงกันแบบนี้ไม่มีปัญหาอย่างเงี้ยฉันรู้เลยในโลกที่เพอร์เฟกต์แม่จะปกป้องชาแม่จะปกป้องลูกทุกคนรู้เลย 100% เนี่ยนี่คือโกนของแม่ก็คืออยากให้อยู่ด้วยกันนะลูกทุกคนเนี่ยให้รักกันอยู่ด้วยกันอยู่ด้วยกันแล้วโอเคแล้ว โอเคลูก โอเคไม่เป็นไร พูดแล้วพูดไม่ได้ เข้าใจ100%ไม่เป็นไรเฮ้ยเงียบโอเคค่ะเรามาซื้อนิดนึงโอเคถ้าเกิดใครชอบ EP นี้นะคะก็ฝากกดไลค์กด subscribe นะคะเป็นกำลังใจให้ช่องเราทำต่อไปด้วยนะคะแล้วก็ใครที่เจอปัญหาอะไรเนี่ยก็เอาที่จริงนะหาความช่วยเหลือได้แล้วก็คุยกันได้นะฉันรู้ว่ามันไม่ได้ง่ายสำหรับทุกคนแต่ว่าเราจะ move on กับมันไปได้เราจะผ่านไปได้ค่อยๆเป็นค่อยๆไปแล้วก็ good luck to everyone แล้วก็อันนึงเมสเสจที่สำคัญมากใครที่ไปทำอะไรกับคนอื่นไม่ดีอะถ้าเกิดคุณทำไปแล้วคุณรู้สึกแย่กับมันขอร้องอย่าทำอีกอย่าคิดเลยอันนี้มันไม่ดีมันทำให้ใครเสียใจและเจ็บใจไปได้ตลอดชีวิตเพราะฉะนั้นเนี่ยอยากให้คือแทนที่จะมาสอนผู้หญิงว่าต้องทำตัวอย่าแรดเกินนะแต่ฉันจะบอกว่าไม่ผู้ชายหลายคนที่ต้อง respect สำคัญที่สุดโอเคพอเกิด และวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณสถานที่สวยๆจาก TCG Studio ด้วยนะคะ ไม่เป็นไรเลยมันเรื่องเขาฉันแทบไม่คิดถึงมันเลย โอเคแม่แล้วแม่มารู้วันนี้แต่มันไม่ได้แย่แม่มันไม่ได้แย่ขนาดนั้นนะแต่เข้าใจไหมแต่คือที่ไม่บอกเพราะแบบฉันรู้เลยว่าแม่จะแบบเพราะมันเป็นช่วงที่แบบเชี่ยทำไมกูช่วยลูกกูไม่ได้อย่างเงี้ยฉันรู้เลยมันไม่ใช่แบบแต่เราก็ไม่ได้อยู่ตรงนั้นนานเนาะเราอยู่กี่เดือนประมาณครึ่งปีเนาะฉันจำไม่ได้อะประมาณครึ่งปีเลยเนาะนานอยู่นะกว่าแม่จะแบบเริ่มหาหนทางได้เนาะไม่อันนั้นจริงๆนะแล้วขอพูดในเชิงที่ดีนะครอบครัวเขาดูแลฉันดีมากเขาดูแลฉันดีมากแต่เขาแบบเขาก็มีลูกชาย3 คนให้ทำไงแล้วติช่าว่าตอนนี้เขายังไม่พร้อมกับแม่นะแต่ว่าเขามีช่วงหนึ่งที่เขาย้ายห้องมาจากตอนแรกใช่เขาให้นอนแบบเด็กๆนอนรวมกันแล้วเขาชอบเขารู้สึกอะไรแปลกๆแล้วเขาก็ให้ช่างมานอนกับเขาคือเขาก็มีแต่เขาจะมาบอกแม่มันก็แปลกไงเข้าใจไหมมันเลยอยู่ในจุดที่พอฉันโตขึ้นแล้วฉันรียลไลซ์ใช่แบบโอ้ shit man